Tip to Top Leader Snack Leaders Chip for Leadership Powered by PacRim Group คุณกำลังเป็น Micromanager อยู่หรือเปล่าสวัสดีคุณผู้ฟัง Leader Snack ทุกท่านค่ะแอปเปิลกนกกร Consultant บริษัท PacRim วันนี้เปิ้ลขอนำวิธีเช็คสัญญาณว่าเรากำลังเป็นหัวหน้าแบบ Micromanage ลูกทีมอยู่ไหมนะคะก่อนอื่นเลยค่ะ Micromanager แปลว่าอะไรดีจริงๆแล้วถ้าให้เห็นภาพเลยนะคะก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเป็นหัวหน้าที่แบบหายใจรดต้นคอลูกน้องอะไรแบบนั้นเลยนะคะคือเข้าไปยุ่มย่ามจัดการแล้วก็เช็คทุกระเบียดนิ้วแล้วการเป็นแบบนี้ค่ะส่วนใหญ่แล้วเรามักจะไม่รู้ตัวด้วยนะคะแล้วถามว่าผลกระทบคืออะไรแน่นอนค่ะทีมก็จะรู้สึกอึดอัดเนาะไม่มีอิสระค่ะแล้วมันก็เป็นการทำลายความมั่นใจเป็นการดับโอกาสหรือไอเดียใหม่ๆของคนในทีมได้นะคะแล้วสักพักค่ะทีมก็อาจจะ disengage ไปเรื่อยๆจนหมดใจในงานเลยฟังมาถึงตรงนี้เราเริ่มอยากจะรู้แล้วใช่ไหมคะว่าแล้วเราเนี่ยเข้าข่ายไหมนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เปิ้ลมีวิธีเช็ค5ข้อมาฝากกันค่ะวิธีเช็คที่1นะคะอยากให้ท่านลองสังเกตตัวเองนะว่าเรามักจะมีนิสัยชอบเข้าไปถามลูกน้องว่าเฮ้ยพี่ขอตามงานหน่อยสิงานไปถึงไหนแล้วก่อนถึงวันกำหนดส่งจริงนะคะแต่อันเนี้ยเปิ้ลก็เข้าใจนะว่าบางทีเราก็กังวลว่างานมันคืบหน้าไหมถามแค่นี้จริงๆก็ไม่เห็นจะเป็นไรเลยใช่ไหมคะแต่เขาบอกแบบนี้ค่ะว่าบางอย่างที่เราทำไปบ่อยๆเนี่ยแล้วคิดว่ามันไม่เป็นไรมันก็เหมือนกับกระดาษบาด 1,000 ครั้งเนี่ยก็อาจถึงตายได้นะคะมันคือการสร้างแผลหรือสร้างรอยร้าวสะสมเพราะฉะนั้นค่ะข้อแนะนำก็คือว่าคุยกันให้เคลียร์ตั้งแต่มอบหมายงานไปเลยนะคะว่าอยากให้มีการรายงานความคืบหน้าบ่อยแค่ไหนผ่านช่องทางไหนดีนะคะแล้วสุดท้ายเราก็ไว้ใจให้น้องเนี่ยรับผิดชอบตามที่ตกลงกันข้อที่2นะคะวิธีเช็คก็คือว่าเรามักจะพูดติดปากไหมว่าถ้าเป็นพี่นะพี่จะทำแบบนี้แหละแทนที่จะถามลูกทีมนะคะว่าเอ๊ะน้องคิดว่าเราน่าจะมีวิธีจัดการเรื่องนี้ยังไงดีคือหลายครั้งประสบการณ์เราเยอะจริงไหมคะอยากจะบอกเทคนิควิธีการต่างๆให้น้องเนาะมันจะได้แบบเร็วๆนะคะแต่บางทีถ้าเราถาโถมแนะนำไปทั้งที่น้องเองไม่ได้ถามเราก่อนนะบางทีมันก็เหมือนกับเป็นการบังคับไกลๆอะค่ะว่าน้องควรจะเดินตามเส้นที่เราขีดเอาไว้เพราะฉะนั้นค่ะถ้าเรื่องมันพอจะรอได้เราลองใช้วิธีตั้งคำถามแบบโคชชิ่งฝึกให้น้องได้ลองคิดหาทางออกเองนะคะหรือไม่ก็เป็นแนวชวนกันระดมไอเดียดีกว่านะว่าวิธีนี้น่าจะมีหนทางจัดการยังไงบ้างนะคะก็น่าจะดูวินวินกันทั้งเราแล้วก็ลูกทีมด้วยประเด็นที่3ค่ะเขาบอกว่าอยากให้สังเกตว่าเราเนี่ยมีพฤติกรรมสอดส่องเวลาเข้าออกงานหรือคอยดูไหมว่าลูกน้องออนไลน์หรือออฟไลน์อยู่มันคือแบบนี้ค่ะคือบางครั้งเราไปโยงว่าผลงานที่จะได้เนี่ยต้องผูกกับจำนวนชั่วโมงในการทำงานเราเลยคอยเช็คดูค่ะว่าเวลาที่น้องใช้ในการทำงานเนาะอยู่ดึกไหมหรืออะไรแบบนี้นะคะซึ่งจริงๆแล้วถ้าเราไม่อยากเป็น micromanagers นะคะเขาบอกว่าถ้าเราไม่อยากให้ลูกทีมรู้สึกว่าเราไม่เชื่อมั่นเราก็ต้องดูที่ผลลัพธ์ของงานเพียงแต่ว่าส่วนสำคัญคืออะไรคะก็คือต้องมีการสั่งงานให้เคลียร์ไทม์ไลน์ต้องชัดเจนกำหนดการ follow up จริงจังแค่นั้นพอค่ะแล้วก็เราเองก็จะได้ไม่ต้องมานั่ง freak out ด้วยเนาะกับการจับตาดูว่าลูกน้องเนี่ย on หรือ off อยู่ข้อที่4ค่ะเราติดนิสัยที่จะบอกลูกทีมไหมว่าเรื่องนี้เดี๋ยวพี่จัดการให้เองคือในบทความเขาบอกว่าถ้าคุณต้องกระโดดลงไปจัดการอิชชูเองเนี่ยนั่นก็อาจจะเป็นสัญญาณบอกได้นะว่าคุณยังไม่ได้ทำหน้าที่แมเนเจอร์ได้ดีพอหรือเปล่าเพราะคุณก็จะไม่ได้ให้โอกาสลูกทีมได้เรียนรู้หรือลูกทีมก็จะไม่ได้พัฒนาให้ดียิ่งขึ้นใช่ไหมคะแต่ประเด็นเนี้ยส่วนตัวเปิ้ลก็มองว่ามันต้องดูเป็นเคส by เคสเหมือนกันเนาะคือถ้าอิชชูมันด่วนมากๆ impact สูงมากเดิมพันสูงลูกทีมอาจจะยังมือใหม่หรือประสบการณ์เรื่องกับโปรเจกต์นี้ยังไม่มากพอเนี่ยค่ะหลายครั้งหัวหน้าก็อาจจะต้องกระโดดลงไปช่วยก่อนแหละเพียงแต่ว่าสำคัญตรงที่ถ้าอิชชูมันจบแล้วเราต้องกลับมาคุยกันมาโค้ชน้องต่อนะคะเพื่อให้เกิดการเรียนรู้แล้วก็ป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์นี้ในครั้งต่อไปข้อสุดท้ายค่ะเรื่องที่5เนาะก็คือว่าเราชอบบอกลูกทีมไหมว่า CC พี่ด้วยนะแต่ประเด็นเนี้ยเขาหมายถึงว่าจริงๆถ้ามันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆน้องจัดการเองได้แต่คุณเนี่ยก็ยังแบบติดนิสัยต้องไปคอยบอกให้น้องเนี่ย copy คุณอยู่ในลูปทุกเรื่องนะคะอันนี้แหละแน่นอนว่าเราอาจจะกำลังเป็น micromanagers อยู่และนั่นก็คือ5สัญญาณค่ะให้เราสำรวจตัวเองได้ง่ายๆเลยเนาะแบบ D.I.Y do it yourself เลยค่ะว่าวันนี้เรายัง micromanaging ลูกทีมอยู่ไหมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะส่วนตัวเปิ้ลก็ว่าเราต้องดูตามความเหมาะสมเนาะขึ้นกับความรู้ประสบการณ์ของลูกทีมด้วยและถ้าคิดว่าลูกทีมเนี่ยพอจะปล่อยได้แล้วเราไม่อยากเป็น micromanager เราก็ต้องคุยโปรโตคอลกันให้ชัดเจนทั้งเรื่องอะไรบ้างคะ
เรื่องแรกสำคัญมากก็คือ what does success look like เนาะคือภาพที่เราอยากเห็นงานที่เราอยากได้ต้องเป็นยังไงนะคะภาพเรากับภาพน้องต้องตรงกันเนาะต้องคุยกันให้เคลียร์นะคะประเด็นที่2คือกำหนดส่งงานเนาะ deadline คือเมื่อไหร่นะคะเรื่องถัดมาก็จะต้องเป็นวิธีการที่อัปเดตจะมอนิเตอร์กันยังไงดีเนาะที่จะแบบวินกันทั้งคู่นะคะความถี่เท่าไหร่ผ่านทางช่องทางไหนบ้างนะคะเรื่องสุดท้ายก็อย่าลืมคุยกันเรื่องของ escalation process ด้วยเนาะว่าเลเวลไหนน้องควรจะต้องรีบ heads up ให้เรารู้เราจะได้ไม่เซอร์ไพรส์นะคะเรื่องไหนควรจะ CC เรานะเรื่องไหนน้องสามารถมี authority ตัดสินใจได้เองเลยสุดท้ายค่ะเปิ้ลอยากให้ท่านฟังมาถึงตรงนี้ลองใส่ในคอมเมนต์แชร์กันนิดนึงได้ไหมคะว่าจาก5ข้อเมื่อกี้ที่เปิ้ลเล่าไปเนาะท่านมักจะเผลอเป็นแบบไหนบ่อยที่สุดนะอยากให้ลองแชร์กันสักนิดนึงสรุปให้ท่านฟังอีกสัก1รอบสั้นๆนะคะข้อที่1ก็คือเราชอบมีนิสัยที่จะไปเข้าไปถามว่าพี่ขอตามงานนี้หน่อยงานนี้ไปถึงไหนแล้วก่อนที่จะถึงดิวเดทจริงๆนะคะข้อ2คือเรามักจะพูดติดปากว่าถ้าเป็นพี่นะพี่จะทำแบบเนี้ยข้อ3ก็คือมีพฤติกรรมสอดส่องเวลาเข้าออกงานของน้องข้อ4คือติดนิสัยบอกกับลูกทีมว่าเรื่องนี้เดี๋ยวพี่จัดการให้เองนะคะข้อสุดท้ายคือว่าเราชอบบอกทีมในเรื่องทุกเรื่องเลยนะว่า CC พี่ด้วยนะลองแชร์คอมเมนต์กันเข้ามาดูนะคะถ้าใครฟังมาถึงตรงนี้แล้วรู้สึกว่าโอ้ฉันเนี่ยแหละ micromanage ลูกทีมไปเยอะเลยเนาะเปิ้ลก็คิดว่าไม่เป็นไรหรอกค่ะเอาใหม่ได้ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปนะคะขอทิ้งท้ายด้วยประโยคนี้เนาะเขาบอกว่า you don't have to be a micromanager if you don't want to be วันนี้เราเลือกได้ค่ะว่าเราอยากเป็น leaders แบบไหนขอบคุณที่ติดตามรับฟัง Leader Snack นะคะแล้วพบกันใหม่ใน EP ถัดไปค่ะสวัสดีค่ะ